วิสโก้สวัสดีครับวิธีการสมัครโทเค็นสำหรับ Telegram ติดตั้งโปรแกรม Telegram และสมัครสมาชิกผ่านทางมือถือให้เรียบร้อยก่อนจากนั้นเข้าสู่ระบบ Telegram ผ่านทางโปรแกรมบนมือถือหรือผ่านทางเครื่องคอมพิวเตอร์โดยเข้าไปที่เว็บไซต์ web.telegram.org และทำการสร้างโทเค็นและค้นหาแชท ID มีขั้นตอนดังนี้คลิกที่ช่องค้นหาบนโปรแกรม Telegram พิมพ์ assign bot father และคลิก Account ที่มีชื่อ bot father จากนั้นคลิก Startพิมพ์ /newbot และคลิกส่งข้อความจากนั้นตั้งชื่อบอทที่ต้องการใช้งานโดยต้องมีบอทปิดท้ายชื่อด้วยเช่น Visco AL 100 บอทเป็นต้นจากนั้นคลิกส่งข้อความระบบจะส่งโทเค็นกลับมาดูที่หัวข้อ Use this token to access the HTTP API ให้คัดลอกโทเค็นเก็บไว้ที่เครื่องคอมพิวเตอร์ค้นหาและคลิกเลือกบอทที่สร้างขึ้นมาในช่องค้นหาเช่น Visco AL 100 บอทเป็นต้นและคลิก Start เมนูแอคชั่นที่ Telegram นำโทเค็นที่ได้มาระบุใน AL 100 Utility และคลิกปุ่ม Get ID เพื่อค้นหาหมายเลข Chat ID เมื่อค้นหาหมายเลข Chat ID ได้แล้วให้คลิกปุ่ม Use จากนั้นคลิกปุ่ม Write เพื่อบันทึกการตั้งค่า